ฝนตกครับฝนตก นายแพงกับนายเบิร์ดใช้เปรย์คลุมหลังคาผมก็เปียกแล้วส่องหน้าคนหน่อยดิส่องเอาไฟฉายส่องดิเห็นปะ ส่องหน้าไม่ใช่ส่องตา นี่ก็เจ็ดแต่ก็ไม่ยอม อันนี้พลทหาร แต่ก็ไม่ยอมใช่ไหมสู้ สู้หาเนี่ยหนาวจะตายเย็นเชียบเป็นไข้เนี่ยวันเนี้ยถ้าไม่ไปบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าผมบอกว่าเลยเป็นไข้หนัก